สวัสดีค่ะมาพบกับแม่บุญนะคะวันนี้จะพามาทำอาหารอิตาเลียนค่ะชื่อออสโซบูโกตำราเล่มนี้มิเชลได้มานานมากแล้วนะคะก็เป็นอาหารอิตาเลียนเปิดทำดูแล้วนะคะมันอร่อยมากก็เลยอยากจะมาเชิญชวนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายได้ทำกันนะคะอันนี้แหละเป็นตำราอ้างอิงของแม่บุญเล่มในครั้งนี้นะคะส่วนผสมนะคะนี่ค่ะเนื้อลูกวัวหรือที่เขาเรียกกันว่าเนื้อน่องลายนะคะอันนี้เป็นเนื้อลูกวัวแต่ว่าหลายๆท่านไม่กินเนื้อวัวก็สามารถใช้เนื้อน่องของหมูได้นะคะที่เขาเรียกว่าเนื้อน่องลายค่ะจะใช้เวลาเคี่ยวนานแต่ว่ามันจะนุ่มอร่อยนะคะส่วนที่สองก็คือแครอทนะคะแครอทแล้วก็มีมะเขือเทศอันนี้เป็นมะเขือเทศจากในสวนบ้านแม่บุญปลูกผักกินเองนะคะแล้วก็ไม่ได้ใส่สารอะไรด้วยมันก็เลยสวยงามมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่สีเหลืองนี่จะหวานอร่อยมากแล้วก็จะมีหอมใหญ่ล้างแล้วก็เตรียมไว้แล้วนะคะมีกระเทียมแล้วก็มีใบเซเลอรี่มีดูตามแล้วก็เนี่ยค่ะจะทำบูเก้แล้วก็ใบแม่บุญไม่รู้ชื่อภาษาไทยจำไม่ได้เนี่ยนะคะที่เขาจะมาทำเป็นบูเก้กันก็คือว่าเอาเนี่ยค่ะเซเลอรี่นะคะมามัดรวมตามแบบฝรั่งนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะมาจับรวมกันจากนั้นก็ใช้ใบโรลิเยอย่างนี้นะคะแล้วก็เอาเชือกมัดอันนี้เราจะใส่ลงไปในช่วงที่เราตุ๋นเรียกว่าตุ๋นเพราะว่าจะเคี่ยวในช่วงที่เคี่ยวอะค่ะเขาจะได้หอมมานะคะนี่ค่ะจะใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีเนยค่ะคนอร์น้ำมันมะกอกแล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะส่วนมะเขือเทศเนี่ยแม่บุญเอามาล้างแล้วก็หั่นแบบใหญ่ๆอะค่ะไม่ต้องเล็กมากนะคะแบบหยาบๆอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเคี่ยวแล้วเขาก็จะค่อยๆละลายหายไปนะคะส่วนแครอทจริงๆอันนี้มันก็ไม่ได้ใส่เยอะแต่ว่าเป็นคนที่ชอบทานแครอทมากก็จะมีหั่น2อย่างหั่นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอย่างนี้แล้วก็มีมันจะได้สวยๆนะคะหั่นกลมๆแบบนี้ได้เลยเดี๋ยวจะหั่นให้ดูนะคะหั่นเล็กๆนะคะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะระวังมีดบาดมือนะแบบนี้นะคะอันนี้เป็นแบบลูกเต๋านะคะไปรวมจากนั้นก็เป็นหอมนะคะหอมใหญ่จากนั้นก็เป็นกระเทียมจับรวมกันนะคะแล้วก็หั่นอีกทีนะคะได้พระเอกนางเอกมาแล้วนะคะต่อมาตัวหลักก็คืออันนี้ค่ะเนื้อลูกวัวนะคะ
เราจะต้องเคลือบเขาด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์เพราะว่าเวลาที่เอาไปเคี่ยวเนี่ยค่ะในส่วนที่เป็นแป้งสาลีเนี่ยมันจะออกมาเหนียวเหมือนกับแป้งมันนะคะแล้วมันจะเข้มข้นทำให้ซอสนี่เข้มข้นนะคะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดัดในกระทะนะคะตอนนี้ก็ได้เวลานะคะมะกอกค่ะเตาเริ่มร้อนแล้วนะคะแม่บุญจะนำเนื้อที่เคลือบด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะลงไปดัดกับกระทะนะคะเพื่อที่จะให้เขาเป็นสีน้ำตาลแล้วก็จะสวยงามเวลาที่ทำออกมาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะว่าจะได้ที่ขนาดไหนก็คือทอดเอาไปดัดให้ได้ขนาดนี้ค่ะนะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆหลังจากนั้นก็ตักเอามาไว้ข้างๆนะคะตอนนี้ลดไฟลงนะคะก็เติมน้ำมันมะกอกจากนั้นก็ใส่เนยลงไปเอาประมาณไม่มากนักนะคะใส่หอมใหญ่กับกระเทียมที่สับลงไปนะคะหอมใหญ่เริ่มสุกคือเขาเปลี่ยนสีนะคะแล้วก็กระเทียมก็หอมหวนมากเลยตอนนี้หลังจากนั้นก็ใส่ในส่วนของแครอทลงไปนะคะแครอทแล้วก็เซอร์รี่สีเขียวที่หั่นเอาไว้นะคะเซอร์รี่หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขึ้นช่ายค่ะเป็นก้านนะคะก้านขึ้นช่ายนำลงไปผัดกับเนยแล้วก็หอมใหญ่แล้วก็กระเทียมนะคะให้หอมหลังจากนั้นใส่มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศที่เราได้เตรียมหั่นเอาไว้แบบหั่นแบบหยาบมะเขือเทศบ้านแม่บุญมีหลายสีนะก็ใส่ลงไปเลยค่ะแม่บุญจะเติมน้ำลงไปหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเคี่ยวนี่ใช้เวลาประมาณ1.5 ชั่วโมงนะคะด้วยไฟอ่อนๆจะเติมน้ำลงไปแล้วก็ใส่คะนอนะคะที่เป็นก้อนใส่คะนอลงไป
อนนี้ทุกอย่างมาอยู่ในหม้อนะคะ คงจะต้องเติมน้ำอีกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวค่อยเติม เดี๋ยวขอใส่เนื้อลงไปก่อนนะคะ เนื้อลูกวัวนะคะ พูดไม่จบ นึกว่าเนื้ออะไร เนื้อลูกวัวหรือว่าเนื้อหมูนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ขอเติมน้ำนิดหน่อยนะ จะเห็นนะคะว่าน้ำในส่วนของน้ำเนี่ยจะต้องท่วมนะคะ จะต้องท่วมเนื้อนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยค่ะบูเก้นี่นะคะ เป็นช่อเนี้ยใส่ลงไป เป็นการเพิ่มกลิ่นเครื่องเทศลงไปนะคะนั้นก็ปิดฝาแล้วก็ลดไฟลงเป็นไฟอ่อนเคี่ยวไป1 ชั่วโมงครึ่งนะคะในระหว่างที่รอให้ออสซูบุโกให้เนื้อสุกนะคะเราก็จะมาเตรียมสำหรับทำที่โรยหน้านะคะเวลาทานสัดส่วนก็มีกระเทียมค่ะ2 กลีบนะคะมีเปลือกมะนาวเหลืองหรือเขียวก็ได้นะคะแล้วก็เปลือกส้มแล้วก็มีผักฝรั่งก็คือใบนี้ค่ะแท็กซินนะคะแม่บุญจะทำเปลือกมะนาวก่อนนะคะทำกระเทียมก่อนไม่ใช่มะนาวผ่ากระเทียมเป็น2ในนี้มันจะมีที่เขียวๆอย่างนี้นะคะให้แกะออกเพราะว่ามันจะขมนะคะหลังจากนั้นก็หั่นจับซ้อนเลยนะคะสับให้ละเอียดมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะเพราะว่าอันนี้เราจะทานสดในกระเทียมเวลาหั่นเนี่ยมันจะมีน้ำเหนียวออกมานะคะเป็นกลิ่นกระเทียมมันจะเหนียวมือนะต่อมาก็เป็นเปลือกมะนาวนะคะพยายามอย่าให้มันโดนส่วนที่ขาวๆนะคะเพราะว่ามันจะขมให้พยายามเอาแต่ส่วนที่อย่างนี้ค่ะเหลืองให้ติดสีขาวน้อยที่สุดนะคะมะนาวล้างดีๆนะคะล้างเปลือกดีๆแม่บุญใช้อะไรนะใช้ที่ขัดที่มันสะอาดหน่อยถูแบบถูมากๆถูตรงเปลือกอะค่ะกลัวโดนสารเคมีเพราะเราไม่รู้ว่าเวลาเขาปลูกเนี่ยเขาใส่สารอะไรมั่งนะคะโอเคแล้วก็เปลือกส้มนะคะทำเหมือนกันค่ะเอาพอประมาณนะคะแค่นี้โอเคหลังจากนั้นก็ไม่ต้องต้มนะคะเราจะทานแบบเราจะหั่นให้มันเล็กๆฝอยๆหั่นเลยนะคะจะเป็นแบบฝอยละเอียดนะคะอย่างนี้ค่ะ
รวมลงไปกับกระเทียมเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาผสมกันนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นการหั่นเปลือกส้มเราเอาไว้โรยหน้าออสซูบุโก้นะคะ เวลากินมันจะได้รสชาติของมะนาวของกระเทียมของเปลือกส้มเปลือกมะนาวเนี่ยค่ะมันจะทำให้เกิดความสดชื่นแล้วก็มันจะเพิ่มความหอมกดให้แน่นๆนะคะแล้วก็พอนะคะก็อีกรอบหนึ่งคราวนี้ละเอียดแล้วนะคะใส่รวมลงไปเลยค่ะนั้นนะคะก็ใช้ช้อนคนให้เข้ากันค่ะนี่เป็นส่วนผสมนะคะที่ใช้สำหรับไว้โรยหน้าออสซูบูโกตอนเสิร์ฟนะคะตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถที่จะรับประทานได้แม่บุญลวกเส้นพาสต้าเอาไว้นะคะสีเขียวเพราะว่าเขาผสมกับผักขมอะค่ะถ้าหากว่าเราไม่ต้องการให้เส้นมันติดกันนะคะบางทีทานยังไม่ทันหมดเลยมันติดกันนะคะให้ใส่น้ำมันมะกอกนะคะลงไปหลังจากนั้นก็คนนะคะให้ทั่วนี่ค่ะคนนะคะเส้นมันจะได้ไม่ติดกันนะคะได้เวลานี่คือออสซูบูโกที่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเวลาผ่านไป1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงที่สีมันแดงอย่างนี้เพราะว่าแม่บุญใส่ซอสมะเขือเทศลงไปประมาณ3 ช้อนชานะคะเพราะว่าอยากให้สีเขาสวยมะเขือเทศธรรมดามันสีมันจะจืดๆนะคะเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันเลยนะคะถ้าอยากเสิร์ฟให้สวยงามนะคะเห็นไหมคะนะคะแม่บุญจะใช้เนี่ยค่ะไม้อย่างนี้นะคะเป็นตะเกียบก็ได้นะคะจะเป็นตะเกียบก็ได้ใส่ลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็หมุนค่ะช่วยเขาหน่อยนะคะเพราะว่าเขาจะไม่เป็นรูปเป็นร่างโอเคค่ะแล้วก็วางที่มันหมุนไม่ขึ้นเพราะว่าเส้นมันขาดนะคะถ้าเส้นไม่ขาดเนี่ยมันจะหมุนขึ้นนะคะหลังจากนั้นก็จะเสิร์ฟแค่ชิ้นเดียวนะคะจะได้ดูสวยๆอันนี้เป็นซอสนะคะจานเปื้อนชัดจานหน่อยนะคะจากนั้นก็ใส่ส่วนผสมที่แม่บุญพาทำเมื่อสักครู่นี้ค่ะโรยหน้าเขานะคะ
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วนะคะหน้าตาสวยงามไหมคะเดี๋ยวจะมีรูปลงให้ดูด้วยนะคะเนี่ยค่ะร้อนชาน่าอร่อยโอเคนะคะคราวหน้าเจอกันใหม่ยังไม่รู้นะคะว่าเป็นเมนูอะไรเพราะว่าจะทำตามที่ตัวเองทานกันกินกันที่บ้านนะคะทุกวันถ้าทำอะไรก็จะเอามาลงให้ดูนะคะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะขอบคุณมากนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ